เราจะสรุปกันว่าวันนี้เครื่องชาร์จ EV ถูกแพงต่างกันอย่างไรคุณภาพอาจจะมีความแตกต่างไม่ได้เยอะมากแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดช่างติดตั้งหางปลาหมดเอาสายพันยัดเข้าไปเลยพังผมไม่รู้ว่าตัวนี้กี่กิโลวัตต์ตัวนี้กี่กิโลวัตต์แต่เนี่ยถ้าแค่สายใหญ่กว่ายังไงก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วสิ่งหนึ่งที่แตกต่างเลยผมเชื่อได้ว่าคนดูที่บ้านแค่ดูก็น่าจะรู้ดูจุดเชื่อมต่อสายไฟเขาหนาเป็นก้อนมันสามารถใส่ซิมได้มันเป็นได้ทั้ง2แบบโฮมยูสก็ได้ใช้ที่สาธารณะก็ได้ถ้าเกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตซึ่งถ้าเทียบนะฮะวันนี้เราจะเห็นตัวที่ล้ำสุดก็คือ MSI ที่มีทั้งเครื่องชาร์จ EV ถูกแพงต่างกันยังไงเลือกแบบไหนดีเดี๋ยววันนี้พามาชำแหละกันโยสวัสดีครับผมเบลที่ช่องเวลาการันตีอย่างนี้นะครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ลังโจนะครับของ Extreme IT เพื่อจะเอาเครื่องนี้นะฮะอยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีดีอะไรสำหรับเครื่องชาร์จ EV ของแบรนด์ MSI นะครับนี่หลายคนก็อาจจะคุ้นตานะว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์สำหรับโน้ตบุ๊กวันนี้มาทำเครื่องชาร์จแล้วซึ่งวันนี้เราจะได้ดูกันเลยจัดๆว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าเงินหรือเปล่าอ่ะไปเสียเวลาเข้าไปข้างในสวัสดีครับสวัสดีครับขนอะไรมาพี่เครื่องชาร์จนี่ฮะเอาทำไมเอามาชำแหละสิผมติดใช้อยู่มึงติดใช้อยู่ได้ผมติดอยู่แล้วใช้อยู่ตัวนี้เล็กกูจะเอามาเอาไม่เป็นไรถือว่าเอามาชำแหละเอามาแกะเลยเหรอนี่ของใหม่นะต้องเอามาแกะที่ เขาบอกว่าถ้าอยากจะรู้ว่าถูกแพงความคุ้มค่าต่างกันยังไงวันนี้ต้องมาพึ่งสายเนิร์ดอย่างคุณได้ครับได้เดี๋ยวนี้ผมชอบแกะอยู่แล้วพวกนี้ไปงั้นเดี๋ยวเข้าในกันครับผมโอ้เทสลาสวยเนี่ยคนใช้เทสลาหน้าตาดีทุกคนครับผมเข้ามาเลยโอ้ขออนุญาตนะฮะโอ้นี่บ้านหรือออฟฟิศเนี่ยอันนี้ออฟฟิศโอ้นี่มันสมเป็นลังโจนะมันมีแต่ของเล่นผู้ชายนี่เข้ามานี่อันนี้ AMD ให้เป็นของขวัญมาโอ้โหเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ทีม F1 อันนี้การขโมยไม่ใช่การขโมยการตำรวจเอาเรียกเรียกการตำรวจนะฮะโจรพวกเราแล้วก็อันนี้ห้องถ่ายผมโอ้โหเฮ้ยดูของอลังการมากโอ้โหนี่เครื่องชาร์จมันต้องแบบนี้คือเวลาเราพูดถึงว่าจะเทียบเทียดาวเวลาจะพูดว่าถูกแพงมันต้องเอามาให้เห็นเรามาเรียงกันอย่างนี้เลยอันนี้คือมีตั้งแต่ถูกยันแพงใช่ก็จะมีถูกขึ้นมาจนแพงสุดอยากให้รู้ว่าเผื่อบางคนไม่รู้จักนบนะว่าเอ้ยนบทำอะไรทำไมวันนี้ผมถึงมาคอลแลบกับนบเพราะจริงๆนบบอกว่าเป็นสายกรี๊กเลยนะเรียกว่าเป็นเนิร์ดเลยก็ได้ของ IT ลองมาทุกอย่างชอบทดลองชอบแกะชอบเทสด้วยตนเองมีให้ดูไหมมีครับพวกนี้ก็จะเป็นโซนที่อันนี้ก็คือการ์ดจอเปิดตัววันพรุ่งนี้ขอดูหน่อยนี่มันของเล่นผู้ชายนี่มันสวรรค์ของเด็กผู้ชายเลยนะใช่ครับคนที่ชอบไอทีนี่คือนี่คือเคสอันนี้เป็นเคสอันนี้คือทำไว้เตรียมรีวิวเคสก็แบบสวยงามอะไรพวกนี้แต่ถ้าสมมติแบบอยากทดลองอันนี้ผมก็จะมีเหมือนเซตเทสเบสก็จะเป็นเทสอย่างตัวนี้การ์ดจอเปิดวันพรุ่งนี้เราก็จะมีเทสอันนี้คือเทสอะไรอ่ะก็ทดสอบประสิทธิภาพการ์ดจอตัวนี้ว่าทำงานจริงเป็นยังไงเล่นเกมเป็นยังไงหรือว่าเอามาใช้งานตัดต่อเป็นยังไงคือเราก็ลองใช้ให้ดูเลยใช่ครับใช้น้องก็คือจะเตรียมเครื่องเตรียมโปรแกรมลงซอฟต์แวร์ต่างๆให้ก่อนแล้วก็เก็บผลเทสไม่เป็นไรว่าผลเทสอยากรู้มันต้องแบบดูถ้าเป็นอุปกรณ์คอมมันจะง่ายหน่อยมันจะมีพวกโปรแกรมในการวัดเบนช์มาร์กออกมาเป็นตัวเลขเหมือนวัดอินเทอร์เน็ตความเร็วสปีดอินเทอร์เน็ตอันนี้ก็จะมีโปรแกรมว่าวัดคุณสมบัติของเครื่องว่าการ์ดจอทำงานเท่าไหร่อย่างนั้นได้เลยใช่แต่ถ้าสมมติเป็นฮาร์ดแวร์แบบแมคคานิคอลผมก็จะมีพวกอย่างเครื่องมือพวกนี้อันนี้ผมก็มีออสซิลโลสโคปเวลาไว้รีวิวพวก UPS มันจะมีแบบ Pure Sine Wave Modify Sine Wave เราก็ใช้เครื่องพวกนี้วัดแล้วก็มันจะวัดค่าที่แบบตอนที่ UPS ตัดไฟจากไฟบ้านมาเป็นไฟแบตเตอรี่กี่มิลลิเซกเครื่องพวกนี้ออสซิลโลสโคปก็จะจับได้พวกนี้ก็จะมีเครื่องวัดหมดที่ผมมีทุกอุปกรณ์นะฮะนี่คือต้องขอแอบทัวร์ลังโจรนิดนึงนะครับอันนี้คือคอมและเห็นบอกว่ามือถือก็เทสมีจะอยู่ชั้น2ขอไปดูแป๊บนึงก่อนที่เราจะไปรีวิวเครื่องชาร์จขอแอบนอกเรื่องแป๊บนึงได้แม่อุตส่าห์มาทัวร์ลังโจรทักทีได้โอเคตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับแท่นที่ผมเอาไปเทสอย่างวันนี้จะเป็นการเทสอะแดปเตอร์อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเทสยังไงอ่ะคืออะแดปเตอร์เดี๋ยวนี้มันจะมีกำลังไฟหลายวัตต์มีแบบ8วัตต์30วัตต์65วัตต์120วัตต์อันนี้เป็นของจีน120วัตต์ผมก็ให้น้องไปลองหาซื้อมาราคาแบบ200บาท100กว่าบาทเนี้ยเพราะว่าถ้าสมมติของแบรนด์ประมาณ1,000 กว่าบาทผมก็เลยแบบอยากรู้ว่าของ1,000 กว่าบาทกับของ100 กว่าบาทมันต่างกันยังไงก็ตั้งกล้องทำแลบถ่ายลองจับวัดเวลาว่าชาร์จเข้าเท่าไหร่หรือพวกโน้ตบุ๊กเวลารีวิวเงี้ยแบตเตอรี่ผมจะไม่เชื่อสเปคที่เขาเขียนมาบอกว่าใช้งานได้8ชั่วโมงเราก็มาตั้งเทสเลยเปิด YouTube ตั้งแสง 50% เสียง 50% แล้วก็ตั้งกล้องทำแลบจับวัดจริงว่าใช้ได้กี่ชั่วโมงอะไรสมแล้วที่วันนี้ผมเอาเครื่องชาร์จมาลองที่บ้านนบนะจริงๆมีอีกห้องด้วยยังมีอีกห้องมีอีกห้องใช่ไหมเดี๋ยวไปดูไปดูหน่อยครับผม
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ผมเหมือนกับไว้เทสแล้วก็ไลฟ์สดอะไรต่างๆอย่างพวกเนี้ยอุปกรณ์พวกนี้ผมก็มีใช้ตลอด อันนี้มันร้านคอมเนี่ยเฮียดูของแบบ โอ้โหแบบอลังการมากนี่มันอะไรเนี่ยโโห อันนี้เป็นเทสเบสที่ไปเทสพวกอุปกรณ์คอม โอ้โหมีอุปกรณ์มี ชุด คูลแลน น้ำ ต์ชุดน้ำคุณนี่แบบจริงจังเลยนะ ใช่อย่างพวกเนี้ยผมก็วัด power supply มัลติมิเตอร์นะครับต้องมี มีหมด เครื่องมือไฟฟ้านะครับฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นี่คือแบบมันแลบชัดๆว่าไปเลยนี่คือถ้าใครที่ชอบไอทีนะผมบอกเลยว่าติดตามนบได้นี่นบเทสให้คุณดูหมด ลองจริงเทสจริงทุกอย่างไม่ได้แบบมีมโนตัวเลข ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทียร์ดาว EV Charger กัน ได้ครับ ไปเราไปเอาเครื่องมาที่อุตสาห์แบกมา โอเค จะได้มาแกะดูกัน ได้เลยไปครับ นี่ ครับพี่ เอามาต้องแกะสิโอ้โหเครื่องชาร์จนะฮะวันนี้ไหนๆนบเตรียมมาขนาดนี้ค่อยๆวางนะฮะ จริงๆ อันนี้น่าจะต้องวางสลับกับตัวนี้ อ้าวเหรอ ตัวนี้แพงสุด เพราะตัวนี้ผมจำได้ตอนเอามามันประมาณ 4-5 หมื่นตัวเนี้ย10,000 กว่าบาทเป็นแบบ OEM ทั่วๆไป อันนี้ก็คือที่แบบเห็นตามพวก Shopee Lazada สั่งได้ ใช่ครับ ไม่มีแบรนด์ก็ มึง นั่นแหละมันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไร คือ อ่า ใช้ทำปกติ ส่วนอันนี้น่าจะเคยเห็นกัน MG ยุคแรก ๆ ที่เขาแบบถ้าซื้อรถมันจะมีเหมือนแลกซื้อได้ ต้องบอกว่าวันนี้เราซื้อรถไฟฟ้าส่วนใหญ่ค่ายรถยังแถมโดยเฉพาะยุคแรกๆแล้วคิดว่าปีหน้านะพี่บอกเลยนะ เดี๋ยวพอสงครามราคามาไอ้เนี่ย น่าจะ จะเป็น ไม่แถมแล้ว น่าจะไม่แถมแล้วเพราะว่าไอ้นี่ก็หลายหมื่นนะ ใช่ ไอ้สิทธิ์ติดตั้งอีกนะโอเค อันนี้ตีสัก15,000-16,000อัน ตัว นี้ นี้ 20,000 กว่าบาท อ่า 20,000 กว่า ก็จะดีหน่อย มันเริ่มมี NFC อ่ามี มีหน้าจอบอกสถานะ ก็นี่นะฮะจะเป็นเดี๋ยวขอดูนะอ๋อนี่บีเส้นถ้าเทียบพวกเนี้ยมันจะไม่มีหน้าจอมีแค่ไฟกระพริบแต่นี่มีหน้าจอแล้ว ส่วนอันนี้แน่นอนหน้าตาดูล้ำสุดเพราะเป็นรุ่นล่าสุด โอเค ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันดูแบบ อันนี้ดูบ้านๆอันนี้ดูไม่มีอะไร อันนี้ดูแบบมันก็มีจอ แต่ตอนนี้ดูล้ำหน่อยนึงก็คืออันเนี้ยเขาจะมีพวกจอดิสเพย์มี NFC มีพวกบลูทูธที่เอาไว้เชื่อมต่อคุมแอปได้ ครับ นี่คือฟังก์ชันลูกเล่นจะค่อนข้างเยอะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเขาเอาความเชี่ยวชาญมาทำเครื่องชาร์จหรือเปล่า แล้วเครื่องสุดท้าย อันนี้ 90,000 เคบ้าผมคุ้นมากนะ อันนี้ถ้าใครไม่รู้นะครับเนี่ยคืออันนี้ของยุโรปยุโรปใช้ มันเป็นยุคแรกสุดของเครื่องชาร์จแต่อันเนี้ยก็ต้องบอกนิดนึงที่ราคามันแพงเพราะว่าถ้าอย่างพวกเนี้ยครับมันยังไม่มีพวกเบรกเกอร์แต่ตัวเนี้ยถ้าเราเปิดฝาออกมามันจะมีพวกเบรกเกอร์เซฟตี้อยู่ทางด้านในก็คือรวมราคาเบรกเกอร์เข้าไปนะ อันนี้จำได้ตอนไปโรงแรมนะฮะถ้าอยากจะใช้ไปเบิกสาย ไปเบิกสายมันมีโรงแรมที่เอาไปติดเนี่ยเอา คน จ รู้จัก ริง พี่ ๆในมุมผมนะ ผมคิดว่าถ้ามันเป็นอนาคตเรื่อยๆอ่ะมันควรจะต้องเป็นเครื่องแนวประมาณนี้ถ้าที่ผมลองใช้เครื่องชาร์จไฟฟ้ามาอย่างแถวบ้านผมก็จะมีตลาดนัดเนี่ยสิ่งที่จะพังเนี่ยคือหัวชาร์จคือบางคนใช้แล้วไม่ยอมเก็บแขวนเหมือนเดิม ใช้เสร็จวางไว้ที่พื้น พอคนจะมาใช้ต่อขับรถทับหัวแตก ก็พูดง่ายๆวันนี้ถ้าเราพูดถึงเครื่องชาร์จเนี่ยถ้าแบ่งตามที่นบเอามาเรียงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเครื่องชาร์จเนี่ยอันแรกเลยพูดถึงลักษณะเครื่องคือแบ่งความเป็นสมาร์ทกับไม่สมาร์ท ครับ ก็คือเครื่องชาร์จที่แบบเป็นปลั๊กไอเพย์เสียบปุ๊บใช้งานได้เลย ครับ อย่างพวกเนี้ยง่ายๆ ไม่มีหน้าจออันนี้เห็นชัดสุดถ้ามีสมาร์ทขึ้นมาหน่อยก็จะมีระบบควบคุมมี NFC แตกการ์ดแต่พวกนี้ยังไม่มีหน้าจอถัดขึ้นมาก็จะมีหน้าจอแสดงผล ซึ่งวันนี้ก็จะทำให้ดูว่าไฟชาร์จเข้าไปกี่โวลต์กี่แอมป์กี่กิโลวัตต์ จริงๆ ตัวนี้มันมีฟังก์ชันเด็ดอันหนึ่งคืออย่างบ้านผมเนี้ยผมโซลาร์เซลล์เยอะใช่ป่ะผมอาจจะแบบเหมือนติดป้ายไว้ใครอยากชาร์จรถไฟฟ้าเข้ามาชาร์จได้แล้วก็เก็บเงินผ่านหักตัวนี้ได้ อ๋อเหรอ มันทำระบบได้ด้วย ทำระบบ คือ ได้ MSI พอมาเขามาจากฝั่งที่มันเป็นคอมอ่ะเขาก็จะเด่นในพวกแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้แล้วคือขนาดที่ผมลองตอนแรกที่วันนั้นผมเอามาติดแล้วรีวิวอ่ะมันยังเป็นแอป Gen 1ตอนเนี้ยแอป Gen 2 มันออกมาแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันแบบต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีก ไหนมาลังโจนแล้ว ได้ ไหน แล้ว เรื่องมีแล้วฟาสต์ฟรีแล้วเห็นมีโซล่าอยู่แล้วนี่ก็ต้อง ใช่ ชาร์จฟรีนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเทียร์ดาว หรือชำแหละดูให้รู้กันไปเลยว่า แต่ละเครื่องโอ้โหเอามาอย่างนี้เลยเราจะค่อยๆแกะกันเอาเริ่มจากเครื่องถูกสุดก่อน จริงๆ อย่างแรกอะดูสายไฟก่อนเลยก็ได้พวกนี้เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่อะไรต่างๆ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างกินไฟเนาะสายไฟสำคัญ พวกนี้บอกเลยนะ เครื่องชาร์จเนี่ยตัวอุปกรณ์เนี่ยเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งแต่ อือฮึ สิ่งที่ส่วนใหญ่ที่มันจะเกิดเออร์เลอร์ทำให้เกิดปัญหาการติดตั้งมีปัญหาเนี่ยก็ไอ้ช่างที่ติดตั้งแหละสายตรงสายไฟย้ำสายไม่ดีการเข้าสายไฟแล้วก็คุณภาพสายไฟ ผมกล้าพูดเลยว่าทุกตัวคุณภาพอาจจะมีความแตกต่างไม่ได้เยอะมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะช่างติดตั้ง หางปลาหมดเอาสายพันยัดเข้าไปเลยพัง คือถ้าของมันดีเจอช่างไม่ดีก็แย่ถ้าของมันไม่ดีเจอช่างไม่ดีด้วยก็บันไลเลย และแล้วก็ถึงเวลาชำแหละดูให้รู้กันไปเลยนะครับว่าเครื่องชาร์จถูกและแพงต่างกันยังไงตอนนี้ผม
ขายทุกตัวแกะเอามาแล้วเพื่อเราจะได้ดูกันว่าเฮ้ยแม่งทำออกมาเป็นยังไงอ่ะเริ่มจากเครื่องตัวที่ถูกที่สุดนะฮะ10,000 กว่าบาทคือเวลาเราจะดูคุณภาพเนี่ยเราดูอะไรบ้างฮะพวกเครื่องพวกเนี้ยที่ไฟไหม้อะคือจุดเชื่อมต่อของสาย 220 โวลต์ก่อนแล้วก็พวกสายที่จะเป็นเข้าตัวรถถ้าเทียบด้วยตาเปล่าที่จะเห็นเลยคือสายไฟตัวนี้ใหญ่กว่าอันนี้จะเห็นเลยว่าสายไฟ AC ตัวอินเส้นใหญ่กว่าเยอะมากส่วนตัวนี้สายจะค่อนข้างเล็กกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกำลังไฟผมไม่รู้ว่าตัวนี้กี่กิโลวัตต์ตัวนี้กี่กิโลวัตต์แต่เนี่ยถ้าแค่สายใหญ่กว่ายังไงก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วอย่างต่อมาเท่าที่ผมดูคือจุดเชื่อมต่อตัวนี้มันจะเป็นตัวพลาสติกหุ้มเนาะแล้วก็จะเป็นตัวน็อตขันเข้าไปก็คือเชื่อมเอาสายไฟเข้าเทอร์มินอลอย่างนี้เป็นพลาสติกธรรมดายึดโอเคแข็งแรงถ้าไม่ได้มีเหตุอุบัติเหตุก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดมีเหตุมันก็อาจจะเกิดไฟไหม้ตรงนี้ได้แต่พวกนี้จะเป็นพลาสติกไม่ลามไฟอยู่แล้วแต่เพียงว่าถ้ามันเกิดการเกิดความร้อนพลาสติกมันมีโอกาสที่จะคือมันมีความเสื่อมสภาพได้พลาสติกก็คือพลาสติกใช่มันไม่เหมือนโลหะความแข็งแรงมันคนละแบบกันอยู่แล้วถ้าอย่างดูตัวนี้หัวเชื่อมต่อเขาจะไม่มีพลาสติกมาคุมอันนี้ถือว่าทำดีนะทำดีแต่ดีนะมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างอันเนี้ยถ้าเกิดจิ้งจกเข้าก็โอกาสจะช็อตยากกว่าโอกาสเดินผ่านโดนดูดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวเครื่องถ้าเราดูพวกนี้จะมีการซีนการกันน้ำทั้งหมดอยู่แล้วดังนั้นมันกันน้ำกระเซ็นกันน้ำอะไรได้ถ้ากันน้ำกระเซ็นได้พวกจิ้งจกมันก็ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วนี่ถ้าดูหลังหน้าจอนะฮะถ้ายางจะอยู่ตรงนี้ยางตรงนี้ถ้าเราแกะออกมาเวลาเราพูดถึงว่าถูกแพงมันจะมีค่าin-gate protection ซึ่งมันก็คือไอ้พวกซีนยางพวกนี้อันนี้ก็คือมีซีนกันน้ำได้ระดับหนึ่งใช่ครับซีนตรงนี้2ตัวนี้เรื่องการกันน้ำมีความแตกต่างกันอีกถ้าเกิดอุบัติเหตุไอ้พวกนี้ยางมันเข้ามาจนยางเสื่อมสภาพเนาะมีน้ำเข้ามาบอร์ดตัวนี้ถ้าดูด้วยตาเปล่าครับเห็นตรงนี้ที่เงาไหมแต่ตรงนี้ไม่เงาตรงนี้มันดูด้านเขาเคลือบการกันน้ำจริงแต่เคลือบแค่นิดเดียวน้อยมากในบริเวณขอบแต่ถ้าดูบอร์ดตัวนี้ครับไอ้ตรงนี้มันด้านเคลือบเงามาใช่ก็คือเขาเคลือบกันน้ำแค่ตรงขอบไม่ได้เคลือบทั้งหมดแต่ถ้าดูตัวนี้จะเห็นว่าเนี่ยมันมีความเงาเห็นไหมอันนี้มีความเงาใช่ข้อดีคือถ้าซีนเสื่อมสภาพแล้วเกิดมีน้ำเข้ามามันจะไม่ได้โดนบอร์ดมันเหมือนน้ำยาทาเล็บครับมันจะโดนน้ำยาโดนแลกเกอร์โดนอะไรพวกเนี้ยก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ถือว่าโอเคกว่าตัวนี้แน่ๆดูนะเพราะว่าหลักๆเนี่ยเครื่องชาร์จถ้าเราดูนะวงจรมันแค่ทำหน้าที่เหมือนบางคนบอกเหมือนแค่สะพานไฟก็คือเอาไฟจากบ้านชาร์จเข้ารถแต่หน้าที่อันหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือเรื่องการควบคุมเวลามันสื่อสารเพราะว่าตัวรถมันมีออนบอร์ดชาร์จเจอร์ในการสั่งว่าเฮ้ยตอนนี้แบตกี่เปอร์เซ็นต์จ่ายไฟมาสิตอนนี้เต็มแล้วหยุดซึ่งมันก็ต้องมีการควบคุมแสดงว่าอันนี้ก็มีการควบคุมมีรีเลย์สั่งตัดเนี่ยคือถ้าสมมติเราไล่วงจรดูดีๆครับไฟอินเอาท์ก็จะมาที่ตัวนี้นี่ไงมีตัววัดกระแสด้วยแล้วก็อินเอาท์ของสายนิวตันสายลายแล้วก็สายกราวแยกกันบาร์ตัวนี้ก็จะเล็กหน่อยไม่ได้ใหญ่มากซึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องชาร์จ1เฟสนะครับอันนี้เป็น1เฟสนะฮะ7กิโลวัตต์ใช่ครับอันนี้ก็7กิโลวัตต์เหมือนกันแต่ถ้าดูวงจรเนี่ยคือดูตัวนี้แม่งแต่ตัวนี้มันจะมีอย่างที่บอกความต่างคือมันมีตัวรับคำสั่งหน้าจอนะครับมี NFC ตัวนี้ไม่มี NFC ก็จะเห็นว่ามันไม่มีอะไรมีแค่แผงแสดงผลอันนี้มีตัวรับคำสั่งแตะบัตรชาร์จได้ใช่แล้วถ้าลองสังเกตดูอีกอย่างหนึ่งก็คือชุดที่ไฟเข้าพวกนี้ MOV จะไม่มีกันกระชากแต่ตัวนี้จะเห็นตัวสีฟ้าสมมติเวลาไฟเกินมาฟ้าผ่าอะไรต่างๆตัวนี้มันจะเป็นตัวรับเป็นบัฟเฟอร์ใช่ก่อนแต่ว่าตัวนี้ก็จะไม่มีในส่วนบริเวณตรงนี้ก็แสดงว่าปุ้งพังเลยอันนี้ยังมีตัวบัฟเฟอร์ใช่ครับเหมือนมีแท้งเก็บน้ำสำรองนี่ขนาดแค่2ตัวเองนะนี่เรา2พูดถึง2ตัวเองนะเรายังไม่ได้ไปไหนเลยนะก็คือตามราคาเพราะนี้10,000นิดๆอันนี้ประมาณ 15,000โอเคก็ถือว่าดีขึ้นมาเรามาดูตัวที่เป็น 20,000 บ้าง 20,000อันนี้ตอนผมแกะอันนี้ผมแอบงงวิธีการแกะคือเขาเป็นซีนกาวแน่นอนซีนกาวมันก็กันน้ำดีกว่าเนาะถ้าจะแกะซ่อมคือต้องกรีดกาวออกเลยใช่อันนี้เป็นรุ่นที่มีหน้าจอนะครับเราก็เห็นว่าเนี่ยมันจะมีแผน PCB ที่แสดงผลหน้าจอสื่อสารนะครับนี่มีรับคำสั่ง NFC ด้วยแต่บอร์ด NFC แต่บาร์ได้อย่างแรกเลยบาร์ไฟใหญ่ขึ้นคือตัวนี้คือไฟที่เข้าแล้วก็ไฟที่ออกไฟที่เข้าไฟที่ออกตัวก้อนตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมถ้าลองนับจำนวนสายไฟดูดีๆครับ1 2 3 4นี่22กิโลวัตต์นี่อันนี้คือ3เฟส22กิโลวัตต์นะฮะ3เฟสเนี่ยกับ1เฟสความปลอดภัยผมกล้าพูดว่า3เฟสปลอดภัยกว่า1เฟสคิดง่ายๆเลยนะครับ7กิโลวัตต์วิ่งที่1เส้นแต่ตัวนี้22กิโลวัตต์เวลาใช้จริง Tesla รับกี่กิโลวัตต์11กิโลวัตต์ดังนั้นมันจะโหลดแต่ตัวนี้7กิโลวัตต์ที่1เส้นดังนั้นสายไฟก็ต้องใหญ่กว่ามันต้องโหลดเยอะกว่าความร้อนสะสมก็จะเยอะกว่าถ้าในอันนี้ก็คือกระจายออกไป3ใช่อันนี้แบกอยู่คนเดียว7ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับโหลดเพราะว่าพวกเนี้ยเขาต้องดีไซน์ให้รับโหลดได้อยู่ถ้าเราเห็นเครื่อง3เฟสที่สายเล็กกว่าไม่ต้องเดี๋ยวดูนะฮะอันนี้เทียบให้ดูนะครับเห็นไหมคือหลายคนจะแบบอ้าว
ตัว 15,000 มันดีกว่า 25,000 หรือเปล่าเพราะสายใหญ่จริงๆไม่เกี่ยวเพราะว่า3เฟสมันไม่จำเป็นต้องใช้สายไฟใหญ่เพราะมันแบ่งโหลดได้เยอะกว่ามันมีไฟตัวนี้คือมีไฟเส้นเดียว1เฟสนะครับ1เฟสไฟเนี่ยมันจะมีทั้งหมดถ้านับนะสายสัญญาณมีทั้งหมด3เส้นนะครับ CP PE PP นะครับแล้วก็ลาย1นิวตันอันนี้5เส้นแต่ถ้าเป็น3เฟสเนี่ยก็คือจะมีไฟเพิ่มขึ้นมาอีก2เส้นก็คือลาย2และลาย3คือถ้าผมเดาเครื่องนี้น่าจะ11กิโลวัตต์เครื่องนี้น่าจะ7กิโลวัตต์เครื่องนี้22กิโลวัตต์อันนี้เดาเลยนะคือว่าอันเนี้ยโอเคที่ใช้สายใหญ่มาอันนี้7กิโลวัตต์แถมมาโอ้นี่ก็คือจะให้เห็นแต่ดูคุณภาพเนี่ยซีนตัวนี้ก็ถือว่าโอเคคือการซีนกาวอ่ะดีกว่าซีนยางแน่ๆแต่มันก็มีข้อเสียคือกาวพวกนี้มันมีอายุการใช้งาน3ปีจะเริ่มออกอาการเริ่มกรอบใช้คำว่ากาวหมดอายุแล้วกันเหมือนพวกแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะอารมณ์ประมาณนั้นพอเวลาแกะมาแล้วกาวพวกนี้พอใช้เรื่อยถ้าเราสมมติไม่ได้แกะเลยถ้าแกะมาซ่อมก็แกะยากก็ต้องมาลงกาวใหม่แต่ถ้าจะแบบว่าไม่ได้แกะเลยแล้วกาวมันเสื่อมน้ำก็เข้าได้แล้วก็พวกนี้มีการซีนกันน้ำมาเรามาเทียบตัวนี้ไหมเดี๋ยวเอาของตัวพี่สุดท้ายขออนุญาตเทียบอันนี้คือเป็นตัวอันที่เสียแล้วกันคือมันมีการอาร์คมาแล้วก็เลยมาทำเป็นเคสสตาร์ดี้ให้เราเห็นนะฮะก็คือถ้าจุดการเชื่อมต่อเมื่อกี้ที่3ตัวที่เราดูมาจะเป็นตัวแรกขันน็อตตัวที่2ขันน็อตตัวที่3เป็นหางปลาจ้ำเข้าไปแต่ตัวที่4มันจะเป็นแบบที่ติดตั้งได้ง่ายก็คือเอาไขควงจิ้มสายไฟแย่แล้วก็ปล่อยเพื่อเป็นการหนีบสายไฟมันจะเป็นระบบหนีบคลิปสายไฟข้อดีคือช่างทำงานง่ายตั้งง่ายแต่ข้อเสียมันก็มีคือเวลาเราใช้งานไปนานๆพวกนี้มันจะเกิดความร้อนสะสมสปริงมันจะล้ามันเกิดความร้อนสะสมสปริงล้ามันก็อาจจะเกิดการอาร์คความร้อนสะสมได้แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะเพราะมันเป็นพลาสติกมันมีความร้อนสะสมนี่ไงเพราะว่าไอ้เครื่องนี้เขาเอามาทำเป็น Public Charger กันก็เยอะตัวนี้มันก็จะดีหน่อยตรงที่มันมีเบรกเกอร์ข้างในคือโดยปกติเครื่องพวกนี้เราจะต้องติดตู้เบรกเกอร์แยกมันก็จะมีตู้ MDB แยกมีตู้แยกRCD Type B มีเมนเบรกเกอร์40 แอมป์ดูไม่สวยแต่มันก็มีข้อเสียแต่ข้อดีคือเวลามันไปติด Public Charger คือมันตั้งเสาปุ๊บเอาสายต่อเข้าเลยเสร็จใช้งานได้เลยถูกต้องอันนี้คือติดตั้งเร็วแต่ข้อเสียคือถ้าสมมุติเกิดทิปก็ต้องรื้อมาเปิดเบรกเกอร์ข้างในก็จะมีความยุ่งยากมากกว่าโอ้แต่ดูอุปกรณ์เนี่ยซิลถือว่าทำดีนะนี่เคบ้าที่แบรนด์ยุโรปนะครับดูนี่ซีนวัสดุเนี่ยถ้าพูดถึงว่าวัสดุถ้าเทียบมาเนี่ยอย่าง1 2 3เนี่ยวัสดุจะดูแบบใกล้เคียงกันแต่นี่ดูมีความแข็งแรงสิ่งที่อันนี้ยังคงได้ความปลอดภัยอันนี้มันเกิดการอาร์คน่าจะติดไฟแน่ๆเพราะเนี่ยเราจะเห็นรอยไฟพลาสติกเขาใช้เกรดที่ถูกต้องคือเกรดไม่ลามไฟถ้าใครเคยไปซื้อพวกลังปลั๊กพวกอันไม่ถึง100 บาทไปลองจุดไฟเผาดูได้ผมเคยทำคลิปลังปลั๊กถูก vs แพงผมลองเอาไฟแช็กจุดไฟติดนะครับพวกนั้นคืออันตรายมากแล้วลองคิดดูว่าถ้าสมมติพวกนี้เกรดพลาสติกไม่ดีและถ้ามันเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ขึ้นมามันจะเป็นเชื้อไฟทันทีนี่ก็เรียกว่าความแพงตั้งแต่วัสดุการซีนอุปกรณ์ที่ใช้นี่คือความแพงที่ใส่มาแต่อันนี้มันด้วยแพงอีกหนึ่งอย่างคืออันนี้ที่ผมบอก 90,000 คือมันเป็นยุคชาร์จแรกๆคือตอนนี้ก็น่าจะไม่ถึงแล้วตอนนี้น่าจะถูกแล้วนะครับมันเหมือนเครื่องชาร์จมันไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นปลั๊กไอพีคือเสียบปุ๊บทำงานได้เลยนะครับแค่นั้นเองอุปกรณ์ทำงานแต่อุปกรณ์ถือว่าโอเคนะมีเก็บกระแสแยกแต่ละเส้นเลยนะนี่ดูเดินสายเนี่ยเป็น CT คล้องแต่ละเส้นเลยใช่ครับนี่ก็อันนี้เป็น3เฟสเนี่ยถ้าดูนะฮะนี่เราก็จะเห็นว่าถูกแพง10,000จนถึง 90,000 ใช่แล้วแม่งเป็นยังไงเอาตัว MSI บ้างเรามาดู NSI บ้างขอคัด1ทีนี่เราเอาตัว MSI ที่อุตสาห์แบกมานะครับอย่างที่เรารู้กันว่า MSI เองเนี่ยทำเรื่องของตัวคอมพิวเตอร์นั่นแบบว่าเขามีฐานลูกค้ามาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต้องทนความร้อนฉะนั้นเขาก็ต้องเอาความเชี่ยวชาญมาขอเบิ่งดูหน่อยนะนี่มีกล้องด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นความล้ำอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีลูกเล่นทำฮาร์ดแวร์แล้วก็มีซอฟต์แวร์มารองรับอย่างตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกเนาะผมสามารถทำให้เป็นแบบ2 ป้ายทะเบียน2 ป้ายทะเบียนอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับเทสลาที่เราไปชาร์จรถเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราเสียบชาร์จมันก็จะรู้แต่ว่าอันเนี้ยมันต้องเป็นอีโคซิสเต็มของเทสลาแต่ MSI เขาจะใช้วิธีเหมือนกับเป็นกล้องเป็น image processing เก็บภาพเอาแล้วอาจจะบันทึกไว้อย่างเช่นของผมติดเครื่อง MSI ไว้เนี่ยเพื่อที่ผมบอกน้องๆว่าถ้าใครซื้อรถไฟฟ้าผมอนุญาตให้ชาร์จฟรีแต่ผมจะต้องมานั่งดูไหมครับว่านี่รถใครเราก็อาจจะกรอกป้ายทะเบียนหรือกรอกอะไรพวกนี้เก็บไว้แล้วก็เสียบดูว่าใช่หรือถูกคันหรือเปล่ากล้องมาให้ใช่พระเจ้าแหมเปิดออกมานี่หน้าจอดิสเพย์ครับแต่สิ่งใหญ่นะนี่อย่าไปพูดถึงของนี่นิดเดียวเองมันขึ้นอยู่กับฟังก์ชันที่จะใช้งานดีกว่าเพราะว่าตัว MSI มันจะมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะอย่างถ้าดูดีๆตัวนี้มีช่องแลนรุ่นอื่นอันนี้ไม่มีแต่ว่าอันนี้มีบางตัวเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเริ่มมีแล้วแต่ตัวนี้มันเจ๋งตรงที่อันนี้ที่ใส่ซิมการ์ดมันสามารถใส่ซิมได้มันเป็นได้ทั้ง2แบบโฮมยูสก็ได้ใช้ที่สาธารณะก็ได้ถ้าเกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ใส่ซิมเพราะบางที่เนี่ยคือพอมันเป็นระบบ Public นะฮะก็คือเหมือนทำเชิงพาณิชย์มันจะต้องมีเขาเรียกการเก็บเงินฉะนั้นมันต้องมีการเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตดังนั้นบางที่สัญญาณเน็ตไม่ดีใส่ซิมจบแต่อันนี้อาจจะไกลตัวไปหน่อยเครื่องพวกนี้
อาจจะไม่ได้โฮมยูส บางคนเอาไว้โฮมยูสแล้วกัน อันนี้เป็น NFC ก็คือแต่การ์ด คือเครื่องนี้มันได้หลายแบบแอปก็ได้การ์ดก็ได้ กล้องก็ได้ ได้ค่อนข้างเยอะ แหมดีว่ะ แล้วก็ตัวนี้มีโมดูล Wi-Fi อีกอันนี้มีเสา Wi-Fi มีเสา Wi-Fi ใช่อันนี้คือระบบสมาร์ทของเขาจะค่อนข้างเยอะ นี่ก็อันตรายดิอย่าไปใกล้ถัง ไม่ใช่ แก๊ส ครับ อ๋อนั่นเป็น Wi-Fi อันนั้น Wi-Fi อันนี้ Wi-Fi โอเค แล้วก็ถ้าเรายกชุดนี้ออกมาก็จะเห็นชุดตัวนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่แตกต่างเลย ผมเชื่อได้ว่าคนดูที่บ้านแค่ดูก็น่าจะรู้ดูจุดเชื่อมต่อสายไฟเขาหนาเป็นก้อน หนาแล้วการเดินไฟเนี่ยเขาจะใช้เป็นบัสบาร์ไม่ใช่สายไฟไม่ใช่ลายปริ้นด้วยโอ้โหนี่เดินมาอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้ถ้าเราดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายไฟเนี่ยคล้องมาอย่าง คือข้อดีพวกนี้มันจะได้เรื่องของความทนทานได้ความทนร้อนมากกว่าเพราะแน่นอนมันเป็นบาร์พวกนี้มันจะอยู่ในตู้ MDB อย่างบ้านผมเนี้ยถ้าสมมติเข้าไปดูในบ้านผมอ่ะมันจะมีตู้ไฟใหญ่ที่เป็น MDB ตัวใหญ่ที่จะรับโหลดทั้งบ้านส่วนมากเขาจะบัสบาร์ตัวนี้ไม่ได้กับบัสบาร์มาใช้แล้วก็ดีเลย์อันนี้น่าจะคุณยี่ห้อ Panasonic ใช้ของพานามาเลยหัวต่อเขาจะไม่ได้ใช้พลาสติกเขาจะไม่ได้ใช้หางปลาเสียบแล้วเขาก็จะไม่ได้ใช้รูปแบบที่เป็นกดหนีบเขาใช้เป็นเหล็กทั้งดุ้นแล้วก็เป็นน็อตขันยับซึ่งถ้าสมมติอยากจะพิเรนหน่อยก็ทาน้ำยาทาเกียวล็อกเกียว กันคาย อารมณ์คล้ายๆที่เราใช้กับเบรกอะครับแต่จริงๆไม่จำเป็นพวกนี้มันไม่ต้องขนาดนั้นเราขันรอบนึงเราอาจจะชาร์จสักรอบ2รอบแล้วมาขันย้ำอีกรอบนึงแค่นี้ก็จบแล้วมันก็ไม่มีขายแล้วมันค่อนข้างระบายความร้อนได้ดีเพราะมันเป็นเหล็กทั้งหมดถ้าดูนะชุดวงจรเมื่อกี้เราเห็นไฟนะ power electronic control มามีอันนี้แยกเลยนะแยกแต่ละอันเลยการไฟตกไฟเกินนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ก็เคลือบหมดอันนี้มีซีนด้วยเป็นซีนฟองน้ำนี่นะครับจะเห็นว่ามีซีนพวกนี้ไม่ใช่ซีนกาวนะครับซีนพวกนี้คือข้อดีคือเวลาแกะมาซ่อมเนี่ยมันเปลี่ยนได้ใช่แล้วถ้ากาวคือแม่งก็ต้องมาทาจริงๆหลักๆอ่ะก็คล้ายๆกันแต่สิ่งที่ผมใส่ใจมากที่สุดจะเป็นชุดตัวนี้ชุดที่มันเป็นเกี่ยวกับระบบไฟกำลังมันเป็นชุดที่ไฟวิ่งเยอะที่สุดมันก็จะมีความร้อนที่สุดแล้วเป็นจุดเสี่ยงในการอาร์คไหม้ที่สุดผมกล้าพูดเลยว่าถ้าสมมติใครมีประสบการณ์ในการใช้งานเครื่องชาร์จแล้วเคยเจอปัญหาลองถ่ายรูปมาแชร์ผมเชื่อได้ว่าที่ไหม้ก็จะเป็นชุดบริเวณตรงนี้ทั้งหมดเรื่องของไฟฟ้านะเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนที่เกิดความร้อนสะสมที่สุดส่วนนั้นจะเสื่อมเร็วถูกต้องถูกไหมเหมือนคอมพิวเตอร์ถูกต้องส่วนไหนที่ร้อนที่สุดก็จะไปก่อนดังนั้นพอมันเป็นเครื่องชาร์จที่มันกระแสมัน32แอมป์ถ้า1เฟสนะ32แอมป์มันแล้วเราชาร์จรถทุกวันนะคุณอย่าลืมว่าพวกนี้มันมีความเสื่อมไปทุกวันยิ่งถ้าวันไหนเราไม่รู้แม่งพังเกิดอุปกรณ์ที่มันเคยดีวันหนึ่งอาจจะไม่ดีมันอาจจะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในบ้านได้32แอมป์นี่เราต้องพูดว่าเครื่องทำน้ำร้อนที่เราใช้อาบน้ำแต่อย่าลืมว่าเครื่องทำร้อนใช้อาบน้ำปกติพี่เบลอาบน้ำกี่นาทีโอ้30 นาทีถึงหรอครับไม่ใช่อาบน้ำลองคิดดูว่ากว่าจะชาร์จรถเต็มคืนมันใช้6 ชั่วโมงถึง8แล้วแต่ความร้อนสะสมมันจะสะสมขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการกินไฟมันจะเยอะมากพวกนี้ค่อนข้างสำคัญก็นี่นะครับคือการที่เราชำแหละออกมาทั้งหมด5เครื่องที่วันนี้เรามาชำแหละให้ดูนะครับกับ Expert ด้าน IT อย่างนบ Extreme IT วันนี้นะครับเราจะสรุปกันว่าวันนี้เครื่องชาร์จ EV ถูกแพงต่างกันอย่างไรถ้าทั่วไปถ้าวันนี้หลายคนอยากจะติดเครื่องชาร์จผมแนะนำว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าจะชาร์จรถคุณจะชาร์จกี่เฟสจริงๆเรื่องเฟสเนี่ยต้องดูที่ไฟบ้านก่อนเลยไฟบ้านคุณเป็น1เฟสหรือ3เฟสถ้าบ้านเป็น1เฟสติดเครื่อง3เฟสได้ไหมติดได้แต่ก็จะจ่ายเงินต้องไปเปลี่ยนระบบไฟบ้านทั้งหมดเป็น3เฟสหรือจะใช้ไฟ1เฟสมาใส่เครื่อง3เฟสมันก็ทำได้แต่คือเราจะเสียเงินแพงในการซื้อเครื่องไปเพื่ออะไรกับอย่างที่2ถ้าเราอยากติด3เฟสรถเรารับได้กี่กิโลวัตต์ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานเป็นแบบไหนถ้าสมมุติคุณไม่ต้องการชาร์จเร็วขนาดนั้น1เฟสก็เพียงพอประหยัดต้นทุนเหมือนบ้านพี่นะฮะเทสลา11กิโลวัตต์บ้านพี่1เฟสพี่1เฟสก็เพียงพอ7กิโลวัตต์ก็พอแล้วมันก็เต็มก็คือตื่นมาไฟเต็มอันนี้ถือว่าเราเลือกเครื่องชาร์จให้มันเหมาะสมกับรถกับเวลาการชาร์จอย่างที่2นะครับถ้าเราจะเลือกเราจะเห็นว่าวันนี้เครื่องชาร์จที่เรามาเนี่ยมันจะมีทั้งแบบธรรมดาเสียบปลั๊กแอนด์เพลย์เลยแบบเครื่องนี้รุ่นแรกๆโบราณเลยกับแบบสมาร์ทก็มีตั้งแต่แบบควบคุมมี NFC การ์ดมีหน้าจอแบบนี้ซึ่งถ้าเทียบนะวันนี้เราจะเห็นตัวที่ล้ำสุดก็คือ MSI ที่มีทั้งกล้องมีจอมี NFC นะครับมีใส่ซิมได้ควบคุมผ่านแอปได้นี่คือความเป็นสมาร์ทผมก็ต้องเสริมนิดนึงคือจริงๆ MSI ตัวปกติธรรมดาที่ไม่ได้สมาร์ทขนาดนี้เขาก็มีเหมือนกันแต่ว่าราคาก็จะย่อมเยาวมากกว่าดังนั้นผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราจะติดตั้งถึงท่านมีซิมถึงท่านมีอ่านป้ายทะเบียนถ้าติดในบ้านปกติอาจจะเกินไปก็อาจจะไปเล่นตัวที่ของ MSI ราคาประหยัดมากกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าสมมติแบบผมออฟฟิศผมมีโซลาร์เซลล์เยอะขนาดนี้อยากให้ทีม
งานน้องๆชาร์จผมก็เลยเลือกเป็นตัวเนี้ยก็สามารถทำได้ไปต่อยอดธุรกิจได้แล้วกันสำหรับตัวนี้ก็ยิ่งเขาเรียกว่ามีความสมาร์ทเยอะราคายิ่งแพงอันนี้เราต้องพูดนะถ้าใครไม่ต้องการความสมาร์ทแค่เสียบชาร์จคนเดียวในบ้านไม่กี่คันในบ้านคุณก็เลือกแบบธรรมดาก็ได้ราคาก็จะถูกลงอันที่3นะครับเรามาดูเรื่องของคุณภาพวัสดุหรือค่ากันฝุ่นกันน้ำเราจะเห็นว่าเกรดมันมีตั้งหลายแบบนะโดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นเรื่องของวัสดุแล้วก็การกันน้ำการซีนเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเครื่องชาร์จ IP จะอยู่55กันฝนได้จริงๆผมมองว่าเครื่องชาร์จมันไม่จำเป็นต้องกันน้ำเยอะขนาดนั้นหรอกการติดตั้งคงไม่มีใครไปติดแบบยกเว้นเครื่องพับบิกไงเอาไปอยู่หน้าโรงแรมอะไรอย่างงี้เรื่องแบบสาธารณะแต่ถ้าอยู่ในบ้านคือโรงจอดรถคุณก็มีหลังคาต่อให้ไม่มีหลังคาคุณก็ต้องติดตรงกำแพงซึ่งกำแพงมันจะเต็มที่ก็แค่โดนฝนสาดหน่อยซึ่งอันนี้เอาอยู่คือ55นี่คือโดนฝนสาดเอาอยู่ใช่ซึ่ง MSI ก็ค่าการน้ำกันฝุ่นก็อยู่ที่55เหมือนกันจริงๆผมแอบบอกให้ถ้าสมมติลองดูซีนดีๆมันได้เกิน IP55 แต่มัน MSI เขาไปส่งเซอร์ติฟายมาแค่ IP55 เท่านั้นมันอาจจะได้ IP65 ได้ซ้ำถ้าลองดูจากซีนลองดูจากการเคลือบอะไรพวกนี้ซึ่งยิ่งค่าเยอะยิ่งแพงซึ่งอันนี้แอบเสริมนิดนึงว่าของ MSI เนี่ยมันจะมีค่าการแรงกระแทกหรือค่า IK08 นะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้มันรับแรงกระแทกได้เวลาเบิดบางทีเกิดกระแทกมานอกเหนือจากน้ำที่เป็นของแข็งเนี่ย MSI ก็มีการกันค่าพวกนี้ด้วยรวมกระทั่งถ้าบางที่นะเราไม่พูดถึงแค่กันน้ำนะบางที่ถ้าคุณเอาไปใช้ริมทะเลพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าขึ้นที่เกลือได้เหมือนกันใช่เขาเรียกว่าการกัดก่อนของเกลือนะครับมันจะมีไอเกลือมานะซึ่ง MSI ก็เป็นเจ้าแรกที่บอกว่าเขาทำเครื่องออกมาทนเรื่องพวกนี้สามารถเอามาทำเป็นเครื่องให้บริการเชิงพาณิชย์ได้ถ้าอยู่ใกล้ทะเลภาคใต้นะฮะหรือภาคตะวันออกเกลือเยอะๆแต่ถ้าเป็นพวกราคาถูกพวกนี้เขาไม่ได้ทำเผื่ออยู่แล้วเพราะยิ่งทำไปราคาก็จะยิ่งสูงนอกจากนี้เรื่องของค่าการป้องกันแล้วอุปกรณ์ว่าไงฮะจริงๆผมให้ความสำคัญสุดคือคอนเนคเตอร์อันนี้คือสำคัญที่สุดเพราะว่ามันเป็นจุดที่จะเป็นคนเข้าไปยุ่งเป็นคนเข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งถ้าดูโดยรวมหมดอันนี้ก็คือคอนเนคเตอร์ดูแข็งแรงและแน่นที่สุดแล้วถ้าดูเบอร์น็อตเนี่ยน็อต M6 อันนี้จะเป็นแค่ M4 มั้งถ้าดูด้วยตาเปล่ามันก็จะเล็กกว่ามันก็จะทนความร้อนได้ดีกว่าฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับไอ้เรื่องอุปกรณ์ที่คุณดูไหนๆคุณจะเลือกเครื่องชาร์จวันนี้เราแกะให้ดูนะซึ่งอาจจะไม่ได้ครบทุกรุ่นในท้องตลาดแต่ทั้งนั้นก็โตไม่ต้องบานขนาดนี้นะฮะดังนั้นวันนี้เราแกะมาให้ดูตัวอย่างว่าเนี่ยเครื่องถูกแพงเนี่ยไอ้ส่วนที่มันมีผลกับเรื่องความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินในบ้านก็พวกคอนเนคเตอร์ไอ้นี้ผมอยากให้ความสำคัญถ้าวันนี้คุณยอมจ่ายแพงได้เรื่องความปลอดภัยผมว่าจ่ายไปเถอะนะเพราะอย่าลืมว่าแต่จริงๆแล้วผมอยากเสริมนิดนึงนอกจากพวกอุปกรณ์พวกนี้ครับมันขึ้นอยู่กับช่างในการติดตั้งอันนี้คือสำคัญมากๆคืออย่างที่พี่เบลบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าไอ้หัวต่อพวกนี้บางทีช่างจะแบบหัวมันหักสายมันไม่มีอะไรเงี้ยก็ตัดทิ้งแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญอย่างถ้าสมมติเราดูของ MSI อันนี้ก็คือเขาจะเข้าหัวมาให้เรียบร้อยเลยจากโรงงานคือไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วก็จะมีน็อตแล้วก็ขันอะไรพวกนี้สำคัญแล้วก็แบรนด์ MSI แล้วกันเท่าที่ผมติดมาเนาะช่างที่มาเขาจะมีเหมือนกับมีการเทรนมาเรียบร้อยวัสดุอุปกรณ์ต้องมีใช้ขั้นต่ำที่เขากำหนดมาถึงจะสามารถใช้งานได้อย่างการติดตั้งเบรกเกอร์ไทป์ B ไทป์อะไรพวกนี้ก็จะมีแยกคือถ้าไม่มีช่างคือถ้าไม่ได้ถูกเทรนมาเนี่ยไม่งั้นมันจะมีผลเรื่องวารันตีเพราะบางทีต่อให้เครื่องมีวารันตีอะไรแต่ช่างติดตั้งไม่ดีไม่ได้ตามมาตรฐานเขาก็ต้องแบกรับฉะนั้นช่างก็ต้องผ่านการเทรนการมันเหมือนอารมณ์ Tesla นะ Tesla ยังมีเซอร์ติฟายนะที่จะซ่อมตัวรถได้ไม่งั้นวารันตีขาดเครื่องชาร์จก็เหมือนกันก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวจะไปลองชาร์จเจ้าตัวเครื่องชาร์จ MSI นะของโนบนะแล้วก็ไปหลอยไฟฟรีด้วยอุตส่าห์ติดโซล่านะครับได้ครับนะครับใครที่ชอบคลิปชำแหละแบบนี้นะครับแล้วเรามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่างทางโนบนะ Extreme IT นะครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจใครชอบ IT กดติดตาม Extreme IT ของทางโนบนะครับแต่ถ้าใครชอบเรื่องของรถ EV และพลังงานสะอาดก็อย่าลืมกดติดตามช่องเวลดันการันตีด้วยนะครับไปงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะไปชาร์จก่อนว่าต้องใช้เวลาลองเทสดูไปเดี๋ยวเราไปชาร์จกันครับอันนี้ผมเซตเป็นแบบเสียบปุ๊บชาร์จเลยตรงนี้ยังไม่ค่อยมีคนเยอะผมเลยแบบให้เสียบชาร์จเนี่ยหน้าจอก็จะขึ้นแล้วครับโอ้นี่เขียวแล้วฝุ่นเยอะหน่อยแต่ไม่เป็นไรเครื่องกันฝุ่นอยู่อันนี้ก็ชาร์จเรียบร้อยแล้วครับพี่ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคือจอจะค่อนข้างบอกละเอียดไม่ต้องดูผ่านแอปมือถือเพราะว่าถ้าใช้จริงพี่ก็ไม่ค่อยเข้าแอปก็จะบอกเลยว่าพี่ชาร์จไปแล้วกี่หน่วยแรงดันไฟบ้านผมกี่โวลต์เข้ากี่แอมป์เนี่ย33แอมป์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเวลาในการชาร์จทั้งหมดวันที่เวลาจริงๆมีปุ่ม emergency ด้วยลองกดไหมพี่กดได้เลยสีแดงข้างๆปึ๊บอันนี้คือสมมติมันมีอะไรมันก็จะเกิดขึ้นมาค่อนข้างโปรเทค